กล้ามากเลยหยามมากเลยอะ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้แก๊งลูกชิ้นมีหูได้มาหาเบาอามถึงบ้านแถมใส่เสื้อปลอมมาด้วย บอกอามอยู่ไหนวะไม่รู้ดิว่าจะมาอดเสื้อสักหน่อย และเจ๊เปียวก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่แฟนแก๊งโป๊งเหน่งเนี่ยทำในวันนี้นะครับก็รีบตามเบาอามมาดูอย่างด่วนเลย มาก็ดีแล้ว นี่มันเสื้อจริงแต่ตัวเนี้ยเอามาจากที่ไหนวะ เอามาจากตลาดไงพี่สวยไหมพี่ กล้ามากเลยหยามมาก แน่นอนครับว่าเบาอามก็ได้สั่งสอนแก๊งโป๊งเหน่งไปทีนึงนะครับทุกคนโทษฐานที่ใส่เสื้อปลอม